สวัสดีครับทุกคนผมจะมาเล่นสารในคลาสโอเคจริงๆอยากให้ซานิคแคชมันอัปเดตเซฟโซนโอเคโอ้นู่นรู้ว่าจะรู้เลยมันตามผมด้วยอ่ะโอ้โหมันมีซานิกอิงด้วยนะทุกคนโอ้โหไปก่อนโอเคเพื่อนตายกันหมดแล้วใจเพื่อนเอาเพื่อนกับโอ้โหซุปเปอร์ซานิกก็มาซาน่านั่นไงซานิกอิงตามเดี๋ยวนี่เลยที่ไหนมันตามมาไหมนะเฮ้ยตามโอ้ดักตรงไหนกันเนี่ยเวลาลงฟูชิสหนูจะพูดอะไรจำพูดไม่ได้เลยเพื่อนแท็ปเปอร์แอนด์เฟลไปกี่คนนะโอ้โหเยอะนะมีซานิธรรมดารู้จักตกใจหมดเสียงรถเก็บอันนั้นไม่เอาดีกว่ามันเป็นกล่องเราจะได้ไอ้นั่นนะเป็นน้ำมันนะเอาไว้เติมรถตามด้วยซานิกและซานิกอิงมันไล่เพื่อนนึกว่าไล่ผมโอเคไล่ผมเนี่ยแหละเกิดไว้ก่อนแล้วจ้าใครก็ได้ช่วยด้วยครับมันไล่มาถึงตัวเลยไม่ต้องมาทำเสียงเลยซานิกอิงมาไปแล้วระวังนะแล้วอีก2 ตัวหายนี่ไงซานิกที่มีความรู้แค่ผมไม่รู้ว่ามันทำไมผมอยู่เยอะสุดเนี่ยเก็บน้ำมันดีไหมจริงๆผมเปลี่ยนได้นะฮะแต่อย่างนี้เนี่ยแหละชอบไปเลยซานิกความรู้สึกกระโดดไม่ได้ช่วยเลยเสียงอะไรอยู่ตรงนั้นกันเต็มเลยซุปเปอร์ซันฮะมันชอบกระโดดกันเลยนะเพื่อนไปก่อนนะจะไม่หรอซานิกอิงตามเพื่อนตามแหละจริงๆผมเล่นมานานแล้วตั้งแต่ก่อนมันมีแค่ซานิกตัวธรรมดานี่แหละตรงน้ำแข็งมันลื่นด้วยทำเจ๋งแฮะตั้งแต่ก่อนมันไม่ลื่นนะเย้สไลเดอร์เนี่ย
ตัวนี้ตามเพื่อนแล้วจ้ะเดี๋ยวซุปเปอร์ซานิกตัวนึงหายไปตัวนึงซานิกธรรมดาหายไปไหนตอนนี้รีเซ็ตเกมแล้วรีเซ็ตเกมโอ้ยซุปเปอร์ซานิกจริงสิ่งนี้ซุปเปอร์ซานิกแน่โอ้โหซานิกอิงใช่ไหมนะตามเพื่อนอยู่นะซุปเปอร์ซานิกตามแล้วเพื่อนชอบมากครับจริงๆผมเล่นแบบโซโล่ก็ได้นะซุปเปอร์ซานิกเพื่อนอย่าล่อมาตรงนี้นะนั่นไงโอ้Come on, step it up! ผมโดนซุปเปอร์ซานิกเมกาซานิกเองอะผมตายเฉยเลยไปแล้วมันขึ้นห้ามหมุนอะมันห้ามหมุนโอ้เดี๋ยวตามผมไหมไม่ตามเนาะโอ้ยเพื่อนหนีเร็วไปแล้วเพื่อนช่วยด้วยปุ๊บฉันโดนซานิกอิงไล่ฉันโดนซานิกอิงไล่เพื่อนเพื่อนช่วยอะไรไม่ได้เลยซานิกตามผมเลยนะครับซานิกอิงตามผมแล้วนะครับเพื่อนซานิกอิงมาเพื่อนซานิกอิงมาเพื่อนซานิกอิงมาซานิกอิงเพื่อนสู้เพื่อนความกล้าความคิดต้องเป็นอย่างนี้ไล่เพื่อน2 ตัวเลยเพื่อนตายแล้วผมต้องหนีอีกแล้วไม่นะซานิกอิงแล้วก็ซุปเปอร์ซานิกตามทำไมซานิกอิง3 เดือนไปเลยเบคอนบายโอ้ หาตัวกลางให้เราไปตีคนบุก โอเคผมก็จบไว้แค่นี้ครับด้วยผมจะต้องไปจ่ายกับ3 ตัวนั้นก่อนมานี่